เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามามีบทบาทในชีวิตเราในทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะนะคะโดยเฉพาะเทคโนโลยีที่เป็นอยู่บนสื่อดิจิตอลค่ะดังนั้นแน่นอนค่ะมันมีบทบาทกับการวิจัยด้วยค่ะเราพูดถึงเทคโนโลยีใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นบล็อกเชน AI AR VR โอ้โหมันเยอะเลยค่ะดังนั้นคลิปนี้นะคะจะมีคำตอบให้ค่ะว่าการวิจัยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างไรบ้างค่ะแล้วมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการวิจัยแบบเดิมๆของเราไปอย่างไรค่ะมาลองฟังกันเลยนะคะมานิยามก่อนค่ะการวิจัยด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ Technology Driven Market Research ค่ะหรือ TDMR มันคืออะไรมันคือการเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะมาใช้ในการเก็บวิเคราะห์ข้อมูลการวิจัยค่ะซึ่งมันช่วยได้มากๆเลยนะคะทำให้เราไม่มีขอบเขตไม่มีข้อจำกัดในการเก็บข้อมูลและการวิเคราะห์ค่ะได้ทั้งหลายรูปแบบทำได้รวดเร็วนะคะระยะทางไม่มีข้อจำกัดแล้วรวมถึงตัดสินใจได้ทันทีค่ะมันจะส่งผลยังไงกับการตลาดล่ะคะโอ้โหการตลาดจะเข้าไปในยุคที่เรียกว่าการตลาดแบบอัตโนมัติค่ะหรือว่าออโตเมตค่ะทุกอย่างมันจะออโตเมตได้เลยได้ Data มาวิเคราะห์เสร็จปุ๊บตัดสินใจได้เลยค่ะมันรวดเร็วจริงๆค่ะแล้วเรากำลังจะก้าวสู่ยุคที่เรียกว่าการตลาดแบบเฉพาะบุคคลค่ะ personalized marketing เพราะว่า Data ที่วิเคราะห์สามารถวิเคราะห์เฉพาะบุคคลได้เลยก็เสนอการตลาดแบบรายบุคคลได้เลยค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะการตัดสินใจมันจะเรียลไทม์มากๆเลยค่ะเมื่อก่อนเราต้องรอผลวิจัยตลาดถูกไหมคะเก็บผลสักเดือน2เดือน3เดือน4เดือน6เดือนค่ะแล้วค่อยมาตัดสินใจนะคะกว่าจะตัดสินใจได้งุ่มง่ามมากค่ะไม่ทันกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปค่ะพอยุคนี้นะคะ TDMR มานะคะโอ้โหมันเร็วแบบดีดนิ้วเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราฟังกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างแน่นอนค่ะทำไมตรงนี้ถึงเกิดขึ้นคะมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเอาอย่างง่ายๆก่อนค่ะพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะทุกอย่างโยกไปอยู่บนโลกดิจิตอลหมดแล้วเรามีอุปกรณ์สื่อสารเป็นอวัยวะที่33ถูกไหมคะดังนั้นเราสามารถ track พฤติกรรมผู้บริโภคบนสื่อดิจิตอลซึ่งมันทำได้อย่างรวดเร็วค่ะแล้วผู้บริโภคก็ยอมรับเทคโนโลยีสมัยใหม่ด้วยนะคะสามารถยอมรับให้เราสัมภาษณ์ทางวิดีโอก็ได้นะคะสามารถใช้วิดีโอคอลนะคะสามารถinput ต่างๆนะคะถ้าเขายอมให้เราเก็บ Data เราเก็บได้เลยค่ะบนโลกดิจิตอลค่ะแล้วข้อจำกัดของการวิจัยแบบเดิมๆนะคะแบบที่ต้องใช้มนุษย์เก็บใช้มนุษย์ถามใช้มนุษย์วิเคราะห์ค่ะมันมีข้อจำกัดเลยนะคะคือมนุษย์เองก็มี bias ค่ะดังนั้นถ้าเราเอา Data จริงๆจากพฤติกรรมผู้บริโภคบนโลกดิจิตอลมันตรงประเด็นมันใช่เลยมากกว่าเพราะมัน bias ทั้งผู้เก็บทั้งผู้ให้ข้อมูลค่ะแล้วนอกจากนี้ปริมาณและคุณภาพในการเก็บค่ะใช้มนุษย์เก็บนะมันเก็บแล้วมีจำกัดค่ะมนุษย์มีเหนื่อยล้ามีอ่อนเพลียนะคะต้องเดินทางนะคะแล้วบางทีเก็บแล้วเนี่ยเก็บข้อมูลครบบ้างไม่ครบบ้างนะคะคีย์ข้อมูลตรงบ้างไม่ตรงบ้างอันนี้ไม่มีข้อจำกัดเรื่องปริมาณและคุณภาพเลยค่ะนะคะผู้เข้าร่วมก็ไร้ข้อจำกัดค่ะเก็บได้ทั่วทั้งโลกใบนี้เลยค่ะผ่านเทคโนโลยีค่ะนะคะไม่มีข้อจำกัดเรื่องการเดินทางอะไรอีกต่อไปแล้วภูมิศาสตร์ไม่มีภาษาไม่มีแล้วค่ะนะคะแล้วนอกจากนี้เวลาและงบประมาณนะคะเราจะใช้เวลาน้อยลงในงบประมาณที่เล็กลงค่ะดังนั้นมาลองฟังกันดูเลยค่ะว่าประเภทของการวิจัยด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่มีอะไรบ้างอันที่1ค่ะวิจัยออนไลน์ค่ะอันนี้เป็นแบบดั้งเดิมเลยนะคะคือเราใช้สื่อออนไลน์ต่างๆเข้ามาช่วยในการวิจัยค่ะไม่ว่าจะเป็นการเก็บข้อมูลนะคะการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะการรายงานผลค่ะอันที่2ค่ะการวิจัยแบบเรียลไทม์ค่ะอันนี้น่าสนใจมากค่ะคือวิจัยแบบไม่รู้เลยว่าวิจัยอะ นะคะเพราะมันเก็บเรียลไทม์จริงๆนะคะเก็บ Data ปุ๊บวิเคราะห์ตัดสินใจเลยนี่เขาเรียกว่าเรียลไทม์ค่ะนะคะแล้วนอกจากนี้การวิจัยด้วยวิทยาศาสตร์ระบบประสาทค่ะอันนี้น่าสนใจค่ะก็คือการแทร็กจากระบบการตอบสนองของมนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะอันนี้มันทำไมถึงเกิดขึ้นคะมันตรงไปตรงมาไงคะมันไม่ต้องผ่านการกลั่นกรองเลยค่ะดังนั้นทุกอย่างมันแสดงออกผ่านระบบประสาทค่ะเราอาจจะพูดหลอกใครได้ค่ะแต่ระบบประสาทเราไม่หลอกกันค่ะ แล้วการวิจัยด้วย AR และ VR ค่ะแล้วก็ล่าสุดฮอตมากๆเลยค่ะการวิจัยด้วยปัญญาประดิษฐ์ค่ะเพราะปัญญาประดิษฐ์เก่งมากๆเหมือนมนุษย์แต่ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยแล้วเร็วกว่าค่ะแล้วยังมีเทคโนโลยีอื่นๆที่กำลังจะไหลเข้ามาเรื่อยๆช่วยการวิจัยค่ะดังนั้นตอนแรกอาจารย์เนพาไปดูส่วนแรกก่อนนะคะส่วนแรกเลยค่ะอันที่1ค่ะการวิจัยออนไลน์ค่ะแหมดั้งเดิมเลยค่ะอันนี้คืออะไรคะใช้อินเทอร์เน็ตเข้ามาช่วยในการเก็บข้อมูลค่ะอันนี้พูดไปก็คงคุ้นเคยเนาะแหมเราใช้ Google Form เนาะในการเก็บข้อมูลอยู่แล้วนะคะเราใช้วิดีโอคอลในการสัมภาษณ์ค่ะนะคะอันนี้เป็นอันดั้งเดิมเลยถูกไหมคะแต่ว่ามันเข้ามามีบทบาททำให้เราประหยัดเวลานะคะประหยัดงบประมาณมากขึ้นนะคะแบ่งออกเป็นการวิจัยทุติยภูมิออนไลน์นะคะก็คือการ Search Data ต่างๆนะคะวิจัยปฐมภูมิคือเข้าไปเก็บเพื่อ
จุดประสงค์เรื่องนี้โดยเฉพาะค่ะเราเรียนกันไปแล้วนะคะในวิจัยเบื้องต้นข้อดีคือไม่มีข้อจำกัดเรื่องระยะทางอีกต่อไปค่ะทุกคนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้มีข้อจำกัดอย่างเดียวแค่ว่าต้องให้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตค่ะต้องมี 4G 5G ให้ถึงนะคะแล้วก็มีความยืดหยุ่นมากๆเลยค่ะยืดหยุ่นเรื่องเวลานะคะยืดหยุ่นเรื่องการเดินทางนะคะยืดหยุ่นเรื่องรูปแบบการเก็บค่ะแล้วก็คุ้มค่านะคะประหยัดเวลาประหยัดเงินรวดเร็วด้วยค่ะดังนั้นวิจัยออนไลน์นะคะทุกคนต้องเริ่มทำแล้วล่ะค่ะนะคะแต่เดี๋ยวอาจารย์เนธพาไปดูแบรนด์ค่ะที่ทำวิจัยการตลาดด้วยออนไลน์กันค่ะแบรนด์นี้น่าสนใจมากค่ะชื่อว่าแบรนด์ Dove นะคะแหมไม่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วเนาะเป็นแบรนด์สำหรับผู้หญิงค่ะนะคะแบรนด์ Dove ค่ะเคยมีแคมเปญนะคะเกี่ยวกับการวิจัยการตลาดค่ะเกิดเนื่องจากว่าเขาได้ทำการวิจัยนะคะโดยการที่ดูในแง่ของ X นะคะตอนนี้ต้องเรียก X แล้วเมื่อก่อนคือ Twitter ค่ะว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีการพูดถึงเรื่องของความสวยความงามตัวเองในเชิงลบค่ะดังนั้น Dove จึงคิดแคมเปญค่ะจากการวิเคราะห์นะคะเขาเรียกว่า sentiment analysis ค่ะคือวิเคราะห์เรื่องของข้อความต่างๆที่อยู่บนสื่อโซเชียลค่ะนะคะทำยังไงทำให้ผู้หญิงมีความรู้สึกที่ดีขึ้นจึงออกแคมเปญที่เรียกว่านะคะทำให้เราพูดดีๆกับตัวเองค่ะนะคะซึ่งแคมเปญนี้เกิดจากการวิเคราะห์ข้อมูลบนโลกโซเชียลจริงๆนะคะเรียกว่า sentiment analysis หรือว่า social hearing ค่ะแล้วมาออกแคมเปญนี้แล้วเพราะว่าสิ่งที่ทำประสบความสำเร็จมากค่ะผู้หญิงมีความรู้สึกดีกับตัวเองนะคะแล้วรู้สึกว่าโดปเป็นแบรนด์ที่แคร์ความเป็นผู้หญิงของเขาจริงๆค่ะนะคะนี่มีหน้าจอในการวิเคราะห์ให้พวกเราดูด้วยนะคะว่าเราสามารถวิเคราะห์สิ่งที่ผู้บริโภคนะคะหรือลูกค้าของเราพูดบนสื่ออินเทอร์เน็ตได้เลยแล้วสามารถเอามาทำเป็นแคมเปญต่างๆนะคะเพื่อทำให้แบรนด์เราตรงใจมากขึ้นนะคะแต่เขาออกแคมเปญนี้ที่เรียกว่า Speak Beautiful ค่ะให้เราพูดแต่สิ่งดีๆเราจะรู้สึกดีๆไปด้วยนะคะซึ่งแคมเปญนี้ออกมาในเวลาที่มีงานพรมแดงนะคะงานออสการ์ที่ต่างประเทศพอดีที่อเมริกาพอดีค่ะเพราะเขาบอกว่างานนี้พอเราเห็นคนสวยๆงามๆแล้วเราอาจจะรู้สึกดาวได้ค่ะดังนั้นโดบจึงออกแคมเปญนี้ขึ้นมาค่ะทำให้แบรนด์รู้สึกเป็นที่ภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นค่ะมีคนชอบมากขึ้นค่ะนะคะซึ่งประสบความสำเร็จมากเลยค่ะดังนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการวิจัยค่ะที่ช่วยเพิ่มภาพลักษณ์ของแบรนด์นะคะวิจัยด้วยแล้วก็ทำแคมเปญการตลาดไปด้วยมาถึงนะคะอันที่2ค่ะวิจัยแบบเรียลไทม์ค่ะนะคะวิจัยแบบเรียลไทม์หรือเรียกว่า real time market research นะคะช่วยทำให้วิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคได้ทันทีทันใดค่ะตั้งแต่เกิดพฤติกรรมขึ้นบนสื่อดิจิตอลค่ะเพราะว่าข้อมูลมันเร็วมากค่ะเรากดซื้อเรากดไลค์เรากดคอมเมนต์ข้อมูลมันไหลมาทันทีค่ะแล้วเราก็วิเคราะห์วิจัยทันทีทำให้ตัดสินใจทางธุรกิจได้อย่างรวดเร็วฉับพลันนะคะตอบสนองกับเหตุการณ์ได้ค่ะนะคะเดี๋ยวจะนี่มีตัวอย่างของแบรนด์ที่ใช้วิจัยแบบเรียลไทม์ให้พวกเราดูกันนะคะแบรนด์นี้ชื่อว่าแบรนด์ดิสนีย์ค่ะนะคะดิสนีย์เป็นแบรนด์ของสวนสนุกใช่ไหมคะเป็นสวนแห่งความสุขค่ะเขาบอกว่าดิสนีย์เนี่ยจะหยิบยื่นประสบการณ์ทางบวกให้กับครอบครัวค่ะดังนั้นสิ่งที่ดิสนีย์ทำนะคะแน่นอนค่ะบอกเลยค่ะเข้ามาที่ดิสนีย์ต้องเต็มไปด้วยรอยยิ้มค่ะทั้งพนักงานแล้วก็ทั้งผู้ใช้บริการค่ะนอกจากนี้ดิสนีย์อยากทำให้ประสบการณ์เปลี่ยนไปด้วยความสุขอีกค่ะสิ่งที่คิดขึ้นมานะคะก็คือสิ่งที่เรียกว่าดิสนีย์สมาร์ทริสแบนด์ค่ะนั่นคือคนที่เข้าไปดิสนีย์นะคะแทนที่จะได้ตั๋วนะคะจะได้ริสแบนค่ะนะคะซึ่ง wristband นี้ไม่ใช่ wristband ธรรมดานะคะเป็น wristband อัจฉริยะค่ะใช้เทคโนโลยี RFID ค่ะในการเก็บข้อมูลแบบเรียลไทม์เลยนะคะเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะคะเก็บข้อมูลทั้งพฤติกรรมค่ะพฤติกรรมการเดินเที่ยวในสวนสนุกของดิสนีย์การใช้บริการต่างๆนะคะการใช้ห้องพักการใช้เครื่องเล่นนะคะเพื่อเอามาปรับปรุงประสิทธิภาพค่ะประสิทธิภาพในการให้บริการประสบการณ์ลูกค้าประสิทธิภาพในการจัดการสวนสนุกค่ะอย่างเช่นเราเห็นว่าลูกค้าเดินวนไปวนมาหลายรอบกว่าจะเจอเครื่องเล่นไฮไลท์นะคะเราอาจจะบอกว่าระวังผังไม่ดีหรือเปล่านะคะหรือลูกค้าไปจอแจกันอยู่ที่เครื่องเล่นหนึ่งนะคะเราสามารถเป็นไปได้ไหมที่เครื่องเล่นนี้มันรอนานเกินไปแล้วเราอาจจะส่งข้อมูลไปบอกลูกค้าว่าเปลี่ยนไปเครื่องเล่นอื่นเถอะแล้วเครื่องเล่นนี้จะว่างกี่โมงนะคะจากการ trackนะคะการ track การใช้บริการของลูกค้าทั้งหมดนะคะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะคะของ wristband ค่ะว่ามีการทำงานยังไงบ้าง Quite substantial. The magic band allows you to tap into all the magic of a Disney vacation. And you must first tell them about the... Let's just say you need some quick instruction on all of its powers. With the magic band on your wrist, you become a high-powered yet completely relaxed vacation superhero. You will use your band to enter the theme parks. You will enter boldly. Access your fast-pass attractions. As if you own the place. Open the door to your room. Which you won't have to clean. Make purchases. That is so passé. มาถึงการวิจัยด้วยวิทยาศาสตร์ระบบประสาทค่ะ
นะคะบอกแล้วค่ะระบบประสาทเราการตอบสนองของร่างกายเราไม่เคยหลอกลวงใครค่ะดังนั้นเรากลัวมากเลยค่ะอคติของที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่ผู้ให้ข้อมูลตอบเราหรือสิ่งที่ผู้ถามผู้ให้ข้อมูลค่ะดังนั้นเราไม่ต้องถามไม่ต้องตอบกันเลยดีกว่าไหมคะวัดที่ระบบประสาทเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกทางสีหน้าแววตาอุณหภูมิร่างกายหัวใจเต้นแรงไหมนะคะมีการคิดในสมองยังไงค่ะนี่คือ neuro marketing เลยค่ะนะคะน่าสนใจมากๆเลยค่ะติดตามการตอบสนองของระบบประสาทที่มีต่อการตลาดค่ะนะคะโอ้โหอันนี้อาจารย์นี่ว่ามันสตรองมากๆเลยนะคะอย่างเช่นเราสามารถทำ market research ที่ทำให้คนดูโฆษณาค่ะแล้วดูว่าแววตาเขาเบิกกว้างแค่ไหนนะคะหรือเขาจ้องดูที่ส่วนไหนของโฆษณาค่ะนะคะซึ่งตรงนี้ทำให้เราศึกษาได้ค่ะว่าส่วนไหนจะเป็นส่วนทองที่เราจะต้องวางโฆษณาเด็ดๆไว้ตรงนั้นนะคะหรือเขาจะตื่นเต้นนะคะเมื่อมีโฆษณาในรูปแบบไหนค่ะดังนั้นการวิจัยด้วยวิทยาศาสตร์ระบบประสาทนะคะจึงมีความสำคัญค่ะเราสามารถเอามาใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นการวัดคลื่นสมองต่างๆนะคะวัดการเต้นของหัวใจนะคะวัดการเบิกกว้างของแววตานะคะหรือสารสื่อประสาทต่างๆค่ะให้ข้อมูลเชิงลึกได้โดยไม่มีอคติจริงๆนะคะเราเคยมีตัวอย่างนะคะของการศึกษานะคะเกี่ยวกับการตอบสนองของสมองนะคะต่อแบรนด์เป๊ปซี่และโคคาโคล่าค่ะจริงๆต้องเล่าอย่างนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณปี 90 เลยค่ะโคคาโคล่ากับเป๊ปซี่เคยทำสิ่งที่เรียกว่า blind taste challenge ค่ะเพื่อให้ทดสอบกันนะคะในการวิจัยแบบดั้งเดิมว่าระหว่างดื่มนะคะน้ำดำนะคะที่มีเป๊ปซี่แต่ไม่ระบุแบรนด์กับน้ำดำที่มีโค้กแต่ไม่ระบุแบรนด์ชอบอันไหนมากกว่ากันค่ะสิ่งที่พบก็คือว่าคนชอบรสชาตินะคะของ blind taste ของเป๊ปซี่มากกว่านะคะซึ่งอันเนี้ยมันตอบโดยการวิจัยแบบดั้งเดิมถูกไหมคะเอาไปวางบูธแล้วก็ใส่น้ำดำ2 แก้วแล้วให้ทดลองดื่มค่ะมันอาจจะมีอคติมันอาจจะมี bias อะไรได้ค่ะดังนั้นเป๊ปซี่ก็เลยทำใหม่ค่ะนะคะสงสัยว่าทำไมยังขายไม่ดีอยู่ก็เลยทำใหม่อีกทีนึงค่ะว่าถ้ารสชาติเหนือกว่าแล้วทำไมคนยังไม่ชอบเป๊ปซี่ค่ะสิ่งนี้เขาทำด้วยวิจัยระบบประสาทค่ะก็เลยศึกษาการตอบสนองของสมองค่ะลองศึกษานะคะว่าแล้วถ้าเห็นแบรนด์ระหว่างแบรนด์เป๊ปซี่กับแบรนด์โค้กล่ะเขาชอบสิ่งไหนปรากฏว่าคนชอบแบรนด์โค้กมากกว่าค่ะสมองมีการระริกระรีมากกว่านะคะดังนั้นเลยเป็นที่มาค่ะว่าทำไมนะคะเวลาน้ำดำนะคะของเป๊ปซี่นะคะถึงแม้รสชาติจะดีกว่าแต่เอามาใส่กระป๋องเป๊ปซี่คนกลับชอบน้ำดำของโค้กที่รสชาติแย่กว่าแต่เอามาใส่กระป๋องของโคคาโคล่าค่ะเพราะว่ามีการตอบสนองของสมองต่อแบรนด์ด้วยค่ะที่เขารู้สึกกับแบรนด์ค่ะแล้วมีความส่งผลให้เกิดความชอบนะคะซึ่งมันก้าวเหนือกับความชอบของรสชาติจริงที่ได้รับจากปลายลิ้นแล้วค่ะ นะคะเห็นไหมคะน่าสนใจไหมคะการวิจัยด้วยระบบประสาทค่ะมาดูประโยชน์ของการวิจัยด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะพูดกันมาตั้งนานแล้วเอามาใช้ทำอะไรได้บ้างเนบอกเลยค่ะมันมาใช้ทำพยากรณ์ได้เลยค่ะเขาเรียกว่าเป็น predictive analysis ค่ะพยากรณ์แนวโน้มได้เลยค่ะว่าแนวโน้มของการตลาดที่เราทำไปเนี่ยมันจะพังหรือมันจะปังค่ะจากการลองทำวิจัยการตลาดนะคะเดี๋ยวนี้การตลาดดิจิตอลเขามี A/B testing กันใช่ไหมคะก็เป็นหนึ่งในการวิจัยสมัยใหม่วิจัยแบบเรียลไทม์วิจัยออนไลน์ค่ะก็ส่งโฆษณาไป2 ตัวค่ะคลิกไลค์เม้นชอบอันไหนมากกว่ากันอย่างเงี้ยค่ะทำให้เรารู้ได้ว่าเราต้องโฆษณาแบบนี้ให้คนนี้ค่ะทำให้การพยากรณ์นะคะกิจกรรมการตลาดเป็นไปได้อย่างแม่นยำถูกต้องรวดเร็วมากขึ้นค่ะแล้วยังวิเคราะห์การแข่งขันในตลาดได้นะคะอย่างเช่นเราเอาวิเคราะห์ sentiment analysis เหมือนที่โดฟทำเนี่ยนะคะมาวิเคราะห์เสียงที่คนพูดระหว่างแบรนด์ต่างๆแบรนด์คู่แข่งอย่างเงี้ยเราก็สามารถพยากรณ์วิเคราะห์การแข่งขันได้นะคะว่าเราจะเป็นยังไงบ้างหรือกระทั่งการหยิบของเข้าตะกร้าอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถมาวิเคราะห์ได้นะคะในแง่ของการแข่งขันค่ะใช้ทดสอบผลิตภัณฑ์ใหม่ได้อย่างแน่นอนค่ะจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่มาแล้วทดสอบอย่างเช่นวิจัยระบบประสาทนะคะว่าชอบอันไหนมากกว่ากันนะคะระหว่างม็อกอัพของเราโปรโตไทป์ A โปรโตไทป์ B อย่างเงี้ยนะคะเราสามารถเอามาใช้ได้เช่นเดียวกันหรือไปวิจัยออนไลน์ก็ได้ผลรวดเร็วมากค่ะเพิ่มประสิทธิภาพและลดค่าใช้จ่ายอันนี้พูดกันมานานแล้วนะคะอันนี้คงไม่ต้องอธิบายกันเยอะค่ะประสิทธิภาพดีกว่าแน่นอนนะคะเพราะทุกอย่างมาทำด้วยดิจิตอลลดไบแอสนะคะลดค่าใช้จ่ายไม่ต้องใช้กำลังคนอีกต่อไปนะคะแล้วทำได้อย่างรวดเร็วไร้ขีดจำกัดค่ะแต่สิ่งที่เป็นข้อพิจารณานะคะบอกไว้ตั้งแต่อีพิโซด 1เลยค่ะว่าพิจารณาการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยต้องระวังคือความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวค่ะต้องรักษาความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของข้อมูลนะคะระวังข้อมูลรั่วข้อมูลหายนะคะรวมถึงต้องคำนึงถึงคนที่เขาให้ข้อมูลบนโลกดิจิตอลด้วยค่ะว่าเขาต้องปลอดภัยข้อมูลเขาต้องยืนยันความเป็นส่วนตัวค่ะเพราะตอนนี้เราเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าเรามีกฎหมายนะคะ PDPA แล้วนะคะดังนั้นต้องมีการยืนยันคอนเซนต์ก่อนให้เขารู้ว่าข้อมูลเขาเก็บไปใช้ในการวิจัย
การตลาดด้วยค่ะแล้วนอกจากนี้ต้องพิจารณาความแม่นยำความน่าเชื่อถือด้วยนะคะถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าการวิจัยแบบนี้ลดอคติไปแต่ยังไงก็ตามเรื่องนี้ยังเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาอยู่ว่ามันยังต้องคงความแม่นยำความน่าเชื่อถือด้วยนะคะแล้วก็จริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีในการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะเราเคยมีเคสแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น Cambridge Analytica นะคะหรือเคสต่างๆที่แบบถูกเคลมขึ้นมาว่าการที่เอาข้อมูลไปใช้โดยที่เราไม่ได้บอกผู้ให้ข้อมูลนะคะหรือเอาข้อมูลไปใช้มากเกินไปนะคะอย่างเช่น wristband ของ Disney นะสมมติข้อมูลเราเนี่ย track มากเกินไปจนผู้ให้ข้อมูลรู้สึกว่าสูญเสียความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยก็ถือว่าเราผิดจริยธรรมค่ะดังนั้นต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยเราต้องวิเคราะห์แค่พอเหมาะพอควรนะคะแล้วก็ต้องฝึกอบรมทักษะนักวิจัยค่ะให้เข้าถึงเทคโนโลยีเหล่านี้ค่ะจะได้รู้ว่าจะเอาเทคโนโลยีไปใช้อย่างไรใช้ทำไมนะคะเราใช้แล้วให้เกิดประสิทธิภาพอย่างไรนะคะดังนั้นนี่คือข้อควรพิจารณาค่ะฝากไว้เลยนะคะสำหรับอีพิโซดแรกค่ะนะคะการวิจัยด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่หรือเทคโนโลยี driven market research ค่ะเดี๋ยวเราตามไปต่อกับอีพิโซด2ค่ะกับเทคโนโลยีที่ยังมีอยู่แล้วก็เอาไปใช้ได้โดยเฉพาะปัญญาประดิษฐ์ค่ะ